สำหรับบทนี้นะคะเป็นเรื่องการไตรเกรดโดยการวัดค่า pH วัตถุประสงค์ของการทดลองนี้นะคะก็คือทำการสร้างกราฟการไตรเกรดนะคะและเพื่อหาค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อนนะคะหรือว่าค่า Ka โดยกรดอ่อนในวันนี้ที่เราทำการศึกษาก็คือกรดมาเลอิกนะคะมาเลอิกแอซิดเนาะนักศึกษาจะเห็นว่าห้องปฏิบัติการนะคะเตรียมไว้ให้ที่ x โมลาร์นะคะนักศึกษาจะต้องทำการหาค่า x นี้แล้วหลังจากนั้นเราจะทำการหาค่า Ka ของกรดมาเลอิกต่อไปนะคะโดยการทดลองนะคะจะประกอบด้วย2ตอนก็คือตอนแรกนะคะจะเป็นการทำมาตรฐานสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะหรือว่า standardization ของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะอันดับที่2จะเป็นการไตรเกรดโดยการวัดค่า pH นะคะการไตรเกรดโดยการวัดค่า pH นี้นะคะจะประกอบด้วย2การทดลองด้วยเช่นเดียวกันก็คืออันดับแรกนะคะนักศึกษาจะต้องทำการไตรเกรดคร่าวๆเพื่อหาจุดยุติคร่าวๆก่อนนะคะหลังจากนั้นตอนที่2จะเป็นการสร้างกราฟการไตรเกรดสำหรับตอนที่1นะคะการทำมาตรฐานสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์อันดับแรกนะคะให้นักศึกษาทำการชั่ง pHP นะคะหรือโพแทสเซียมไฮโดรเจนฟลูออเรตนะคะโดยทำการชั่งได้2แบบนะคะแบบแรกก็คือให้นักศึกษาทำการชั่ง pHP น้ำหนัก 1.02 กรัมนะคะโดยใช้เครื่องชั่ง4ตำแหน่งชั่งแค่ครั้งเดียวนะคะหลังจากนั้นให้ทำการเจือจางสารด้วยน้ำกลั่นนะคะในขวดวัดปริมาตรขนาด100มิลลิลิตรจากนั้นทำการปิเป็ดสารออกมาปริมาตร25มิลลิลิตร3ครั้งใส่ในขวดลูกชมพู่นะคะแล้วก็ทำการไตรเกรดด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือว่าอีกหนึ่งวิธีก็คือให้นักศึกษาทำการชั่ง KHP ปริมาณ 0.25 ถึง 0.3 กรัมทั้งหมด3ครั้งนะคะใส่ในขวดชั่งนี้นะคะแล้วทำการเจือจางด้วยน้ำกลั่นปริมาตรประมาณ75มิลลิลิตรแล้วทำการไตรเกรด3ครั้งเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการชั่งสารนะคะเครื่องชั่ง4ตำแหน่งที่เราจะใช้เนาะนักศึกษาจะต้องกดแพรก่อนนะคะโดยที่ขวดชั่งสารที่เรามาเนี่ยเราจะใส่ไปด้านนี้นะคะเปิดด้านเดียวทุกด้านของเครื่องนะคะจะต้องปิดนะคะไม่ให้มีอากาศเข้าไปนะลมหรืออะไรเงี้ยเข้าไปนะคะแล้วหลังจากนั้นก็กดแพรก่อนตรงนี้นะคะอยู่ที่0.00 4ตำแหน่งนะคะต้องใช้เครื่องชั่ง4ตำแหน่งนะสำหรับการเตรียมสารละลายมาตรฐานนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ตักสารใส่ลงไปนะคะสำหรับตอนนี้เราใช้1 กรัมเพราะเราจะใช้แบบที่เราจะได้รู้สารฟลาสนะคะต้องระมัดระวังอย่าให้สารหกออกไปข้างๆภาชนะนะคะอันนี้เป็นค่าโดยประมาณเนาะเราได้ประมาณ1.2 โดยประมาณนะคะเพราะฉะนั้นเราจะบันทึกน้ำหนักตรงนี้เนาะสำหรับการเอาไปใช้ในการคำนวณหาความเข้มข้นที่แน่นอนของสารมาตรฐาน KHP ค่ะสำหรับการละลาย KHP เพื่อจะเตรียมเป็นสารละลายมาตรฐานนะคะหลังจากชั่งเรียบร้อยแล้วนะนักศึกษาเอาสารนะคะเทใส่ในบิ๊กเกอร์ทีนี้มันจะมีบางส่วนที่อาจจะติดค้างอยู่ในขวดชั่งสารนะคะให้คุณใช้น้ำกลั่นฉีดล้างหลังจากนั้นเอาน้ำใส่เล็กน้อยนะพอสารละลายหมดนะคะเราจะเทใส่ลงไปในขวดปริมาตรนะคะค่ะหลังจากละลาย KHP เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะแล้วเทใส่ในขวดปริมาตรรักษาการเทสารนะคะคุณควรจะเอียงลงไปเนาะเอียงภาชนะนิดนึงนะคะมันจะมีบางส่วนที่ยังเหลืออยู่นะคะการฉีดล้างด้วยอีกสักครั้งนึงนะคะเผื่อว่ามีสารบางส่วนทำเหลือค้างอยู่ในขวดแล้วเทน้ำกลั่นใส่ในขวดปริมาตรนะคะแล้วหลังจากนั้นใช้น้ำกลั่นนะคะขวดน้ำกลั่นนะคะในการปรับปริมาตรของสารละลายนะคะการปรับปริมาตรนักศึกษาจะต้องให้ระดับของสายตานะคะอยู่ในระดับเดียวกับขีดที่จะมาร์กบอกว่าอันนี้เป็นปริมาตรที่เป็น100นะคะเป็น L ของขวดวัดปริมาตรนะคะควรจะอยู่ในระดับสายตานะคะแล้วก็ดูโค้งกว้างนะคะก็จะเห็นน้ำขยะพอ
เราได้สารละลายมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะนักศึกษาไปเป็ดนะคะไปเป็ดมาการไปเป็ดนะคะนักศึกษาเทพอดีขนาดของขวดปริมาตรเนี่ยมันค่อนข้างเล็กเนาะในปานขวดมันค่อนข้างเล็กนะคะจะเทใส่ลงไปในบิ๊กเกอร์แล้วกันนะคะแล้วก็ไปเป็ดซึ่งในการทดลองนี้เราจะทำการไปเป็ดใช้3 ครั้งเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องไปเป็ด3นะคะใส่ในขวดลูกชมพู่นะคะ3 ขวดกันเนาะแล้วก็วิธีการใช้นี่คือในการไปเป็ด3นะคะให้ปลายไปเป็ดเนี่ยอยู่ที่พื้นของภาชนะนะคะแล้วก็ดูสำหรับการไดเรตสารละลาย KHP ด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะอันดับแรกก่อนเลยให้นักศึกษาทำการเตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะใส่ลงไปในบิวเรตขนาด50 มิลลิลิตรโดยอันดับแรกให้นักศึกษาทำการกลั้วบิวเรตด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ปริมาตรเล็กน้อยก่อนนะคะจากนั้นนะคะให้นักศึกษาทำการเตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์โดยทำการแคล้มบิวเรตไว้ก่อนนะคะตอนที่นักศึกษาเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปในบิวเรตแล้วนะคะให้นักศึกษาดูว่าที่ปลายบิวเรตตรงนี้นะคะมีฟองอากาศหรือเปล่านะคะถ้ามีฟองอากาศแบบนี้นะคะมีฟองอากาศอยู่ให้นักศึกษาทำการปล่อยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะลงในภาชนะรองรับปล่อยทิ้งเลยนะจนกระทั่งไม่มีฟองอากาศแบบนี้นะคะแล้วให้นักศึกษาทำการเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ต่อให้ปริมาตรเริ่มต้นอยู่ที่0นะคะและทำการบันทึกปริมาตรเริ่มต้นไว้สำหรับการไดเรต KHP ด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะอันดับแรกให้นักศึกษาทำการหยดอินดิเคเตอร์นะคะซึ่งอินดิเคเตอร์ที่ใช้ในวันนี้ก็คือฟีนอลคาลีนนะคะสำหรับการไดเรต KHP ด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์ให้หยดลงไปประมาณ 2-3 หยดนะคะจากนั้นเขย่าให้เข้ากันก่อนที่จะนำไปไดเรตนะคะค่อยๆหยดโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปนะคะระหว่างที่ทำการไดเรตให้นักศึกษาเขย่าฟลาสก์ที่บรรจุ KHP ไปด้วยนะคะเมื่อถึงที่จุดยุติแล้วนะคะนั่นคือนักศึกษาจะได้สารละลายสีชมพูอ่อนแบบนี้นะคะให้ทำการบันทึกปริมาตรที่จุดยุติไว้นะคะหลังจากนั้นให้ทำการไดเรตซ้ำอีก3 ครั้ง2 ครั้งที่เหลือนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะได้ปริมาตรที่จุดยุติทั้งหมด3 ครั้งนะคะหลังจากนั้นนำไปหาค่าเฉลี่ยแล้วก็นำมาคำนวณหาความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์สำหรับตอนที่2นะคะเป็นการไดเรตโดยการวัดค่า pH นะคะอันดับแรกก่อนที่นักศึกษาจะทำการไดเรตโดยการวัดค่า pH ให้ทำการหาจุดยุติคร่าวๆก่อนนะคะโดยทำการปิดเป็ดสารละลายกรดมาลาอิกปริมาตร20 มิลลิลิตรนะคะใส่ลงไปในขวดลูกชมพู่จากนั้นนะคะทำการหยดอินดิเคเตอร์2 ชนิดลงไปอินดิเคเตอร์ชนิดแรกก็คือเมทิลเรทนะคะชนิดที่2ก็คือฟีนอลคาลีนนะคะใส่ลงไป 2-3 หยดนะคะเนื่องจากว่ากรดมาลาอิกนี้เป็นกรดไดโปรติกนะคะเพราะฉะนั้นมีโปรตอน2 ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมีจุดยุติ2 จุดนะก็เลยต้องใช้อินดิเคเตอร์2 ตัวนะคะโดยที่อินดิเคเตอร์ตัวแรกที่นักศึกษาใส่ลงไปนี้คือเมทิลเรทนะคะจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มก่อนเนื่องจากในตอนแรกที่นักศึกษาโยนลงไปในกรดมาลาอิกนี้นักศึกษาจะได้สีแดงจากนั้นนะคะเราทำการไดเรตจากสีแดงนะคะให้เป็นสีส้มนะจากนั้นพอได้สีส้มแล้วนะคะโปรตอนตัวที่2นะคะที่เหลืออยู่นะคะจะเปลี่ยนสีในช่วงของฟีนอลคาลีนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฟีนอลคาลีนเนี่ยถ้าอยู่ในสภาวะกรดจะไม่มีสีแต่เนื่องจากว่าในตอนแรกเนี่ยมันมีสีส้มของตัวเมทิลเรทในอันดับแรกอยู่ก่อนแล้วนะคะนักศึกษาทำการไดเรตด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์ไปเรื่อยๆจะได้สีเหลืองแต่ว่าพอไดเรตไปอีกเนี่ยเราจะได้สีส้มนะคะซึ่งเป็นจุดยุติจุดที่2กลับคืนมา
ส้มจากนั้นให้นักศึกษาทำการไตรเตรตต่อนะคะนักศึกษาจะได้สารละลายสีเหลืองกลับขึ้นมาแล้วก็ให้ไตรเตรตต่อนะคะจนกระทั่งถึงจุดยุติจุดที่ 2ก็คือสีส้มแบบนี้กลับขึ้นมาเหมือนเดิมจากนั้นนะคะนักศึกษาจะได้สารละลายสีส้มกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะตรงนี้คือจุดยุติที่2นะคะให้นักศึกษาทำการบันทึกปริมาตรที่จุดยุติทั้ง2จุดไว้ถ้านักศึกษาทำการไตรเตรตต่อนั่นคือเกินจุดยุติไปแล้วเนาะจะได้สารละลายสีแดงกลับขึ้นมานะคะอันนี้คือเกินจุดยุติไปแล้วนะคะหลังจากที่นักศึกษาทำการไตรเตรตเพื่อหาจุดยุติคร่าวๆแล้วนะคะอันดับต่อไปนักศึกษาเซตอุปกรณ์แบบนี้นะคะคือประกอบด้วยบิวเรตที่บรรจุสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะมีบิกเกอร์ที่บรรจุสารละลายกรดมาเลอิกปริมาตร 20 มิลลิลิตรนะคะใช้ปิเป็ตในการเตรียมกรดมาเลอิกนะคะแล้วก็ประกอบด้วยน้ำกลั่นปริมาตร 50 มิลลิลิตรน้ำกลั่นที่ใช้กระบอกตวงในการเตรียมได้เลยนะคะแล้วก็มีแมกเนติกบาร์บรรจุอยู่ในนี้ด้วยนะคะวางอยู่บนแมกเนติกสเตอร์เลอร์นะคะแล้วก็ประกอบด้วย pH meter นะคะตรงนี้คือ pH probe นะคะใช้ในการวัดค่า pH เนาะแล้วก็อุปกรณ์อันต่อไปนะคะนั่นคือจะต้องมีสมุดบันทึกผลการทดลองนะคะซึ่งจะต้องมีนักศึกษา1คนที่จะต้องทำหน้าที่ในการบันทึกผลการทดลองนี้นะคะแล้วก็มีอีก1คนนะคะที่จะต้องทำหน้าที่พล็อตกราฟนะคะจากข้อมูลที่ได้นะคะกราฟที่ได้ก็คือกราฟ pH นั่นเองนะคะหลังจากที่นักศึกษาทำการเซตอัพอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่จะทำการใช้ pH probe นี้ในการวัดค่า pH ของสารละลายกรดมาเลอิกนะคะนักศึกษาจะต้องทำการคาลิเบรต pH meter ก่อนนะคะโดยใช้สารละลายบัฟเฟอร์นะคะสารละลายบัฟเฟอร์ที่จะใช้จริงๆแล้วนักศึกษาต้องใช้ pH 3 ค่านะคะนั่นคือที่ pH 4 pH 7 แล้วก็ pH 9 นะคะแต่วันนี้อาจารย์จะสาธิตให้เฉพาะที่ pH 7 นะคะอันดับแรกให้นักศึกษาทำการจุ่ม pH probe นี้ลงไปในสารละลายบัฟเฟอร์นะคะจากนั้นนะคะให้นักศึกษากดที่หน้าจอของ pH meter นะคะจะแสดงเมนูดังนี้ให้กดไปที่ calibration จะขึ้นหน้าจอนี้มานะคะจากนั้นให้นักศึกษากดไปที่ one point calibration แล้วก็กดที่ calibrate nowเนื่องจากว่า pH probe ของเรานะคะจุ่มใน pH 7นะคะสารละลาย buffer pH 7ให้นักศึกษาปรับให้ pH meter ของเราอ่านได้ค่า pH เท่ากับ7นะคะกดไปที่ 7.00 เนาะจากนั้นให้กดที่ keep นี้นะคะตอนนี้ให้กดโอเคนะคะจากนั้นตัว pH meter จะอ่านได้ค่า pH 7.00 นะคะขั้นตอน calibration นะคะสิ้นสุดเพียงเท่านี้หลังจากที่นักศึกษาทำการ calibrate ตัว pH meter แล้วนะคะก่อนที่นักศึกษาจะนำ pH probe นี้ไปทำการวัดค่า pH ของสารละลายกรดมาเลอิกนะคะให้ทำการล้าง pH probe ด้วยน้ำกลั่นนะคะล้างเยอะๆนะคะโดยเฉพาะตรงที่เป็นกระป๋องแก้วตรงกลางนี้นะคะให้ทำการล้างด้วยน้ำกลั่นเยอะๆหลังจากที่นักศึกษาทำการทดลองเสร็จแล้วก็ให้ทำการล้างในลักษณะเดียวกันเช่นเดียวกันนะคะก่อนที่จะนำไปจุ่มในบัฟเฟอร์รอบหนึ่งจากนั้นนะคะให้ใช้กระดาษทิชชู่ซับเบาๆเพื่อเช็ด pH probe ให้แห้งนะคะแล้วนำ pH probe นี้นะคะจุ่มลงไปในสารละลายกรดมาเลอิกจากนั้นนะคะให้ทำการเปิดตัว magnetic stirrer เพื่อให้ magnetic bar ที่อยู่ข้างในบิ๊กเกอร์ที่บรรจุสารละลายกรดมาเลอิกนี้หมุนทีนี้ตอนที่ตัว magnetic bar หมุนนี้นักศึกษาคอยสังเกตให้ดีนะคะอย่าให้ magnetic bar หมุนไปโดนตัว pH probe นะคะให้นักศึกษาทำการอ่านค่า pH นะคะของสารละลายกรดมาเลอิกก่อนที่จะเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปนะคะตอนนี้นะคะรอให้ pH meter นิ่งนิดนึงนะคะ
ที่นักศึกษานะคะทำการเปิด Magnetic Stirrer แล้วนะคะให้ทำการอ่านค่า pH นะคะที่เริ่มต้นก่อนที่จะเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะโดยให้นักศึกษาทำการนับนะคะถึง5วินาทีแล้วทำการบันทึกนะคะจากนั้นพอบันทึกที่ปริมาตรเริ่มต้นก่อนที่จะเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วนะคะอันดับต่อไปคือให้นักศึกษาทำการเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปนะคะโดยปริมาตรที่จะเติมนะคะให้นักศึกษาพิจารณาจากปริมาตรที่จุดยุติที่นักศึกษาได้ทั้ง2จุดนะคะในตอนที่1นะคะโดยที่ปริมาตรใกล้จุดยุตินะคะโดยทำการบวกลบ5นะคะให้นักศึกษาทำการเติมทีละ 0.5 มิลลิลิตรนะคะทีนี้ปริมาตรที่นอกเหนือจากนั้นตั้งแต่เริ่มต้นนะคะให้นักศึกษาเติมทีละ1มิลลิลิตรจนกระทั่งครบ40มิลลิลิตรนั่นคือสิ้นสุดการทดลองนะคะตอนแรกนะคะให้นักศึกษาปล่อยลงไปปริมาตร1มิลลิลิตรนะคะจากนั้นนับเวลา5วินาทีนะคะแล้วจึงทำการอ่านค่าแล้วนะคะให้นักศึกษาคนที่ทำหน้าที่บันทึกนะคะทำการอ่านค่าแล้วก็บันทึกไปด้วยนะคะจากนั้นนะคะพอนักศึกษาคนที่บันทึกนะคะบันทึกค่าแล้วนักศึกษาคนที่ทำการพลอตกราฟนะคะให้พลอตกราฟทันทีในลักษณะนี้นะคะจนกระทั่งเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ครบปริมาตร40มิลลิลิตรนะคะแล้วนักศึกษาจะได้กราฟนะคะข้อมูลที่ได้ก็คือนำไปพลอตกราฟที่ได้เราเรียกว่า Dilatation Curve หรือว่ากราฟการไตรเกรดนะคะกราฟการไตรเกรดนี้เราจะนำไปหาจุดสมมูลนะคะเนื่องจากว่ากรดมาลีอิกเป็นกรดไดโปรติกเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะได้จุดสมมูล2จุดปริมาตรที่จุดสมมูลนี้นะคะนักศึกษาจะนำไปหาค่า pKa ของกรดมาลีอิกนะคะนั่นคือนักศึกษาจะได้ค่า pKa 2 ค่านะค่า pH ที่จุดสมมูลค่าที่1จะทำให้นักศึกษานำไปคำนวณหาค่า pKa 1ค่า pH ที่จุดสมมูลจุดที่2นักศึกษาจะนำไปหาค่า pKa 2นะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะค่า pH ที่จุดสมมูลจุดที่2นี้นักศึกษาจะได้ปริมาตรที่จุดสมมูลจุดที่2ซึ่งจะนำไปหาความเข้มข้นของกรดมาลีอิกได้เช่นเดียวกันจำได้ไหมคะว่าความเข้มข้นของกรดมาลีอิกจากขวดเราเขียนไว้ให้เป็น x โมลาร์